Comment vont tes parents? พ่อแม่ของเธอเป็นอย่างไรบ้าง Réponse. Mon père va bien, mais ma mère est malade. สวัสดี สวัสดีครั ค่ะ บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เด็กเฟรนช์อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาพบกับภาษาฝรั่งเศสอย่างง่ายกับครูส้มและ Et moi, Baptiste. วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำถามเกี่ยวกับครอบครัวค่ะ Très bien. Aujourd'hui, nous allons voir quelques questions à poser sur la famille. ไปดูกันเลยค่ะ Allons-y, commençons. วันนี้นะคะเราจะมาดูเกี่ยวกับคำถามที่เราจะถามเมื่อคนอื่นหรือว่าเราเองไปพบกับเพื่อนหรือว่าคนที่เรารู้จักแล้วเราสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลคำถามเกี่ยวกับครอบครัวของเขานะคะ Très bien. En premier, les parents. Le père, la mère. อันดับที่หนึ่งก็คือคำถามเกี่ยวกับพ่อแม่นะคะ คนที่เป็นพ่อเราจะเรียกว่า le père คนที่เป็นแม่เราจะเรียกว่า la mère Exemple. Comment vont tes parents? พ่อแม่ของเธอเป็นอย่างไรบ้าง Réponse. Mon père va bien, mais ma mère est malade. พ่อของฉันสบายดี แต่แม่ของฉันไม่สบาย 2. Les frères et les sœurs. เกี่ยวกับพี่ชายน้องชาย และพี่สาวน้องสาวค่ะ Exemple. As-tu des frères et des sœurs? เธอมีพี่ชายน้องชาย หรือพี่สาวน้องสาวไหม Réponse. Oui, j'ai un frère et une sœur. ใช่ ฉันมีพี่ชายน้องชาย1 คน และพี่สาวน้องสาว1 คน 3. Les enfants. Le fils, la fille. คำถามเกี่ยวกับลูก ลูกชายคือ le fils ลูกสาวคือ la fille Exemple. As-tu des enfants? เธอมีลูกไหม Oui, j'en ai 2. J'ai un fils et j'ai une fille. ใช่ ฉันมีลูก2 คน ฉันมีลูกชาย1 คน และลูกสาว1 คน 4. L'oncle et la tante. 4. เกี่ยวกับลุงและป้าหรือจะเป็นน้าอาก็ได้นะคะเหมือนกันค่ะ Exemple. Où habite ton oncle et ta tante? ลุงป้าของเธออาศัยอยู่ที่ไหน Mon oncle et ma tante sont divorcés. Mon oncle habite Paris. Ma tante habite Marseille. ลุงกับป้าของฉันแยกทางกัน ลุงของฉันอาศัยอยู่ที่ปารีส ป้าของฉันอาศัยอยู่ที่มาร์เซย์ 5. Les grands-parents. Le grand-père et la grand-mère. ข้อ 5 นะคะ เกี่ยวกับปู่ย่าตายาย les grands-parents นั่นเองนะคะ le grand-père หมายถึงปู่หรือตา la grand-mère หมายถึงย่าหรือยาย Exemple. Est-ce que tu vois souvent tes grands-parents? เธอไปเยี่ยมปู่ย่าตายายบ่อยไหม Réponse. Oui. Mon grand-père et ma grand-mère habitent près de chez moi.
ใช่ ปู่ย่าตายายของฉันอาศัยอยู่ใกล้บ้านฉัน 6. Les cousins et les cousines. ข้อ 6 นะคะ เกี่ยวกับลูกพี่ลูกน้องคุยซังหมายถึงลูกพี่ลูกน้องผู้ชายคุยซินหมายถึงลูกพี่ลูกน้องผู้หญิง Exemple. Où habitent tes cousins? ลูกพี่ลูกน้องของเธออาศัยอยู่ที่ไหน Réponse. Mon cousin habite Lyon. Ma cousine habite Toulouse. ลูกพี่ลูกน้องผู้ชายของฉันอาศัยอยู่ที่ลียงลูกพี่ลูกน้องผู้หญิงของฉันอาศัยอยู่ที่ตูลูสเป็นยังไงบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะอย่าลืมนำไปฝึกกันนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามด้านล่างกับภาษาฝรั่งเศสกับครูส้มและครูบาทิสนะคะ Merci à tous et à très bientôt. N'oubliez pas de vous inscrire à notre chaîne Del French, juste là. Et à la prochaine fois. Merci. Au revoir.